แต่ชัดอะโตขึ้นมาด้วยแบบการที่แบบเรียกร้องจากทุกคนช่วยคนนั้นช่วยหน่อยคนนี้แล้วทุกคนไม่เคยปฏิเสธชัดไงเธอได้ความรักเยอะมากเลยอะวันหนึ่งที่เราต้องแบบมีเส้นทางของตัวเองอะชัดเลยทำอะไรไม่ค่อยเป็นคนดีอะมีสาระปะ มีสาระแต่ว่าเราก็ได้จันทรที่แบบมาแบบสอนมาทำให้เราโตขึ้นคือโตตอนไหนจะโตตอนไหน20เลยหรอมี19 ตอนมี19 ตอนทุกวันหรอเนี่ยสาระหายไปเลยแต่ได้ข่าวว่าวันนี้คุณชาร์ตก็จะทะเลาะกับแม่ด้วยมีไหมทะเลาะทุกวันทะเลาะกันทุกวันเนาะใช่แต่วันนี้หนักไหมวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพากันลงไปกินข้าวเป็นครั้งแรกไหมที่แบบได้ร่วมโต๊ะคิดว่าครั้งแรกที่ได้ร่วมโต๊ะแล้วก็เล่าได้แค่ไหนเนี่ยแล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านทำให้เราแบบต้องเดินทางไปไกลวันนี้มีการเดินทางเกิดขึ้นใช่ทางน้ำได้พูดอะไรก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้พี่หลิงก็พูดไปแล้วพูดไปเรื่อยที่อาจจะไม่มีในเรื่องก็ได้อาจจะมีทุกคนฟังนะคะ สิ่งที่เราพูดวันนี้อาจจะมีหรือว่าอาจจะไม่มีใช่วันนี้มีการเดินทางทางน้ำและมีการยกพวกตีกันลุ้นนะคะประสิทธิ์ยกพวกตีลุ้นนะคะประสิทธิ์เป็นนักเลงตอนนี้ TikTok คนเยอะมากเลยนะถ้าใคร TikTok อีกสักรอบนึงได้ไหมคะได้เลยเหมือนว่าตอนแรกคนยังไม่เข้ามาไงวันนี้คือ 3,000 เลยนะคะแล้วตอนนี้คือทุกคนสนุกมากกับเรื่องที่พวกเราเล่าที่ไม่ใช่เรื่องจริงคือแกเล็บทำไมมันออกอ่ะเมื่อกี้หลิงได้ไหมเล็กขอโทษแกเล็บไม่ได้แกเล็บออกไกลไปเลยเหรอไม่เป็นหรอเธอเพิ่งทำเล็บมาหรอสวยนะเนี่ยตอนนี้คุยกันแล้วนะขอประโยคต่อไปยังมีอยู่นะคะยังเล่นอยู่ยังมีอยู่นะคะยังเล่นอยู่นะคะมันไม่สำคัญหรอกค่ะว่าใครมาก่อนมาหลังมันขึ้นอยู่ว่าใครใส่เป็นที่จดจำมากกว่าคือคำพูดของใครเธอเหรอเปล่าเอ้าฉันคิดว่าคืออานงปะอานงถูกต้องพูดกับพี่จันจิถูกต้องเพราะว่าฉันไม่มีมาก่อนมาหลังมันไม่มีใครมาโอ้ยแม่มีคนเข้าหายังไม่มีตอนนี้เดี๋ยวมีช้ำๆเดี๋ยวมีแต่อนงคือคนเข้าหาเยอะไงด้วยที่แบบฐานะหน้าตาความ power ของอนงอ่ะมันเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจสำหรับหนุ่มๆก็เลยแบบสิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นแต่ณตอนนี้ก็คืออนงก็เหมือนแบบอนงกับเขาแอบดูเหมือนเขาจะแอบปิ๊งคุณวิชัยแล้วด้วยนะไม่แอบแล้วนะก็แรงแอบอันนี้คือแบบแรงมากก็แรงอยู่แต่ว่าจันทรเขาก็ดูแบบเป็นเหมือนแบบอีกคนนึงที่จะเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์นี้ใช่ก็คุณพระเขานิสัยดีอ่ะอยู่เฉยๆเขาก็ถ่ายรูปให้ใช่อยู่เฉยๆก็ถ่ายรูปให้เราก็ไปเก็บเตียงให้เขาไงเขาก็เลยถ่ายรูปให้เราแอคไหนคะที่คุณพระถ่ายรูปให้จันทรกลางผ้าห่มอยู่กำลังพับผ้าความโรแมนติกอะเนาะน่าจะแบบเผลอเกมใหม่แล้วนะเดี๋ยวเกมมายังไม่หมดยังมีประโยคที่ต้องให้ทายกันอีกนะคะอันนี้ทายได้แน่นอนโอกาสที่ดอกฟ้าจะโน้มกิ่งมาหามีแค่1 ใน 100ผู้ชายอย่างเราก็ควรจะคว้าเอาไว้คำพูดของใครพูดใครพูดให้ยกมือตอบก็น่าจะเป็นเธอปะเอ้ยเก่งมากเก่งมากเจมินเป็นคนพูดเองตอนนี้คุณหลิงได้ไป2 คะแนนไม่ได้นับคะแนนหรอกแต่ว่าคุณหลิงได้ทายได้เยอะแล้วนะผิดได้แต่อย่าผิดเยอะแล้วมีซีนไหนหรือได้อะล็อกไหนที่เหมือนแบบว่า2 คนชอบไหมเพราะว่าแบบเหมือนแบบตัวสำหรับตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้เราข้ามไปตรงนี้เลยนะข้ามไปไกลๆเลยเดี๋ยวเล่าไปวันนี้เดี๋ยวลืมละหลายๆซีนก็คือซีนที่แบบเหมือนเราทำผิดมาแล้วก็บอกว่าด่ามาเลยด่าชัดมาเลยใช่เราบอกให้จันทรแบบช่วยด่าชัดได้ไหมจะบอกว่าทั้งจันทรและหลิงไม่เคยด่าใครยาวขนาดนี้มาก่อนมันมีอยู่ประมาณแบบ6 7 8 บรรทัดอะรวมๆอะแล้วแต่ละคำศัพท์ก็คือยากนะคำไทยเก่าด้วยแล้วก็ภาษาก็ยากด้วยคือสำหรับหลิงแบบโหนี่ด่าแล้วเหรอจริงๆมันซอฟมากหมายถึงว่าคำพูดอ่ะมันซอฟแต่ว่าจริงๆถ้าฟังจริงๆอ่ะมันก็ด่าแหละมันแบบซึกเข้าไปใช่แต่ว่ามันซอฟด่าแบบผู้ดีอ่ะผู้ดีใช่ก็ต้องรอดูแต่ไปไกลๆเลยเนาะ
ใช่ ใช่แต่มันยากนะตอนนั้นสินะเนาะเพราะว่าความหมายก็อาจจะแบบไม่ได้เข้าใจมากหนึ่งแบบ ใช่ ต้องทำความเข้าใจกับมันเยอะหนึ่ง ใช่ แล้วก็ยาวแล้วก็มันไม่ได้ต่อเนื่องกันอะนึกออกไหมมันคือคำที่แบบคิดออกมา ใช่ แล้วก็แต่ว่า ใช่ เก่งมากอะคือแบบจำได้ กี่หน้าคะกี่บรรทัดคะบท 7-8 บรรทัด เจ็ด เนาะ แปดบรรทัด มีคำด่าประมาณแคตตากรีประมาณแบบ30 คำ แล้วมันไม่ค่อยเชื่อมโยง ใช่ ด้วย ก็คือด่าทั้งบรรทัดเลยเหรอ ใช่พูดยาวๆด่าไม่เคยด่าใครยาวขนาดนี้มาก่อน แล้ว แต่ว่า แล้วชัดพูดแค่ฮะ เอาอีก เอาอีก ใช่ชัดพูดว่าเอาอีก แล้วแบบยังจะเอาอีกเหรอ แต่ว่าจริงๆอ่ะคนช่วยก็คือนี่แหละ คือมินมันแบบเป็นน้องที่น่ารักมากอ่ะเวลามีอะไรไม่เข้าใจอ่ะ ก็เลยด่า พร้อมใช่พร้อมช่วยตลอดเลยแบบต่อบทอยู่อย่างนั้นอ่ะวนๆน่ารัก จนกว่า ชมใช่ไหมต่อบท ชม วนๆโอเค หลิงอ่ะต้องวนไงเพราะหลิงแบบฮะ โอเค เออ เดี๋ยวเล่นเนี่ย เหงาเหรอเล่นทำไมแล้วนะพี่ให้ปากกาเล่น ตัดออกเลยได้ไหมตัดออก อย่าให้ด่านะ ตัดออก ก็เป็นประโยคที่ต้องรอไปดูกันในละครเนาะ ครับ ใช่ครับ บอกว่าแค่นี้แหละ บอกไว้ว่าอาจจะเดือด แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่หลิงชอบมาก ครับ น่าจะมีผู้หญิงไม่กี่คนที่พูดออกมาอย่างนี้ อ่า ตอนนี้ใครขอก่อนจันทรก็พร้อมที่จะแต่งกับคนนั้น อุ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ เธอต้องกล้า อ่า จริง ๆอ่ะเธอถึงพูดออกมาแบบนั้นน่ะ มันคือคำพูดที่แบบมันอาจจะเป็น ประชดนิดหน่อยอะไร ประชดใช่ไหมหรือว่ามันคือนอมของคนยุคนั้นด้วย เรารู้สึกว่าเมื่อ น้ คน อ เมื่อก่อน งหรอจริงหรอ ก็เมื่อก่อนเขาคือรีบแต่งงานไงแล้วแบบเราไม่รู้นะอันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราแบบเราก็ไม่ได้โตอยู่นั้นคือเหมือนเมื่อก่อนเขาแบบผู้หญิงคนไหนที่แบบเขารู้สึกว่าถ้าเขาพร้อมที่จะ แต่ง งานอะแบบมีคนมาขอ แล้วก็รู้จักกันประมาณหนึ่งเขาก็จะแต่ง แต่ว่าจันทรไม่ได้พูดด้วยความรู้สึกนั้น ก็คงแบบประชดประชันตอนนั้นน่ะ แล้วก็แต่ว่าเขาพูดออกมาเขาก็ต้องทำจริงนะ หมายถึงว่าหลิงคิดในความรู้สึกหลิงอะจันทรเป็นตัวละครที่แบบกล้าพูดกล้าทำเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำแบบตรงเลยสเตรท อืม ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าจัน ต้อง ท ไปดู รจะยังไงต่อ ใช่จะยังไงต่อใครขอก่อนพูดแล้วนะใครขอก่อนก็พร้อมแต่งกับคนนั้น ก็ดูว่าแต่งกับ จันทร ใค ก็ต้องรับผิดชอบ บ่อย คำพูดตัวเองบ่อย บ่อยเหรอ บ่อย จันทรอยากเป็นแม่บ้านมีคนพิมพ์มาด้วยนะคะ อุ๊ย มีคนมาขอพี่หลิงแต่งเยอะเชียร์ในคอมเมนต์น่ะ ใครขอก่อน หนูค่ะหนูค่ะ แต่นี่คือจันทรวันนี้เป็นจันท จั ร น นะ ท คะ ร อันนี้เป็นจันทร แต่ง แมนๆครับ หนูขอก่อนตอนนี้แจ้งกันแต่งนะคะ ไม่เห็นกันแต่งแล้วอะ ใช่เห็นจากในตัวอย่างเนาะเพราะว่า EP ที่แล้วก็คือเหมือนแบบพี่กิ๊กคุณชื่นเนาะเขาจะฟาดแรงมาก ร่วมงานกับพี่กิ๊กเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่กิ๊กเนี่ยเหมือนของแรงอ่ะในเขาเรียกว่าภาพจำเหรอ อืม ภาพจำของพี่กิ๊ก อืม แต่จริงๆหลิงพ่อหลิงไม่ทันไง อืม หมายถึงว่าไม่ค่อยทันหลิงก็จะมีไอ้ที่จำไว้ก็คือแบบนางร้ายเลยละครหลังข่าว มีมอ่ะเป็นมีม เป็น แบบ มีมใช่ก็จะมีมีมอันนั้นอยู่ในภาพ อืม นอกนั้นก็แบบไม่มีก็ไปทำงานกับพี่เขาน่ารักมาก อืม จะบอกว่าพี่กิ๊กเวลาไม่แต่งหน้าสวยมาก สวยแบบวัยรุ่นเลยอ่ะ คือจะบอกว่าเวลาเขาแต่งหน้า สวยกว่าเดิม มันก็เข้าคาแรคเตอร์ได้เลยใช่ ใช่ ไหม เข้าคาแรคเตอร์ได้เลย โอเค พี่ ส ขำ วย ได้เหรอ มาก เปล่า แต่งหน้าเข้าคาแรคเตอร์ แต่พี่อาจจะคิดเหมือนกัน สวย สวย ก็จะสวย ใช่ไหม อีกแบบนึงสวย อ่า แบบว่ามาแรง อ่า energy ก็จะแบบมาเลย อืม พอทาปากแดงปุ๊บ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบพร้อมสับเลย แต่ว่าเห็นว่าเหมือนไลฟ์ที่แล้วเนาะพี่กิ๊กเขามาเขาก็ดูน่ารักใช่ไหมคะ น่ารักครับ น่ารักมาก เก่งมากแล้วก็แม่นมากคืออ ม เธอรู้ป่าวว่าพี่กิกอะไดร็อกแบบแม่นแบบ แม่นมาก โอ้โหคือผมแบบแค่แบบแม่เดี๋ยวต่อไปเราถ่ายซีนอะไรกันนะ แม่จำได้ตั้งแต่ต้น ใช่ ยันจบจำ จริ ทุก ง การกระทำทุกแอคชั่นได้หมดแบบละเอียดยิบมากเลยแบบ เราเคยคุยกับแม่ว่าแบบแม่แบบแม่บอกว่าเมื่อก่อนแบบการทำงานมันแบบสตริกกว่าทุกวันนี้เยอะมากหมายถึงว่า อาจจะด้วยฟิล์มด้วยอะไรที่มันต้องแบบใช้แล้วมันหมดไปที่มันต้องเป๊ะมากๆซ้อมเยอะมากๆอะไรเงี้ย ก็แสดง เก่ง ว่า เก่งเก่ง ก็ได้วิชาจากแม่มา โกยเนาะ เก่งอ่ะ เป็นคนที่ด่าแล้ว แต่ว่าในแววตาก็ยังรู้สึกได้ถึงแบบ เวลาเขามองลูกเนาะ ใช่ ก็ยัง ใช่ มีความรักอยู่ในนั้น ครับ ก็นั่นแหละก็คือแล้วอย่างตัวจันทรต้องปะทะกับแม่ชื่นไหม ก็มีปลายๆค่ะ หลังจากที่เราสมหวัง
อืม ด้วยที่ว่าฐานะคือเราแบบสองคนแตกต่างกันเกินไปอ่ะเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิดฐานะครอบครัว อืม ก็เลยมีปัญหาที่ค่อยๆแก้กันไป แล้ครับ วหนึ่งในนั้นก็คือเราต้องเจอปัญหากับคุณแม่อยู่แล้ว ใช่แล้ว ใช่ คุณแม่ก็อาจจะแบบไม่รู้ว่าลองไปดูแล้วกันครับว่าแบบแม่จะแบบชอบไม่ชอบที่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย ใช่ไม่กล้าพูดเดี๋ยวเป็น secret เดี๋ยวจะไม่ต้องลุ้นกันทันที เผื่อเขาตัดซีนนั้นออก ตัดออกสรุปตัดออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังต้อง ซี ลุ้ น น ด่า อยู่ ก็อาจจะไม่มี ใช่ อาจจะเป็นการพูดต่อๆ แม่จริงแล้วแม่เป็นคนดีที่พูดไปพูดเล่นๆพูดเป็น PR แม่คุยกั แต่น่าสนใจนะ อืม แม่ที่แบบลำเอียงลูกเป็นท็อปิกที่น่าสนใจ ไม่ได้ลำเอียงแม่เขาแบบ มัน ห่วง จริงๆ เรามากกว่า จริงๆมันอาจจะเท่ากันแหละ แต่ว่าในการแสดงออกอ่ะมันทำให้คนมองแบบนั้น ก็ลำเอียงแหละแม่ก็ เออ ก็อาจจะมองคนละมุม ใช่ใช่ มองคนละมุมได้ เขาก็อาจจะคิดว่าเราก็ แต่เหมือนเขาเริ่มมีฮินสปอยไปแล้วว่าทำไมแม่ถึงแบบ อืม ทำแบบนั้นกับพี่ใหญ่ อืม มันจะมีไปแล้วเมื่อ EP แล้วไปย้อนดูแล้วกันว่าเพราะอะไร อืม ซึ่งคืนนี้ก็อาจจะมีปมเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ที่แบบว่า นี่ เรา เหรอ จะได้รู้ ปม แบบ เยอะมากเลยอะ เข้าใจแม่ ใช่ใช่ ได้มาก ใช่ ขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ฝากละครสัปดาห์นี้แล้วกัน 4-5 เนาะ EP 4-5 เธอจะเจออะไรบ้างฝากแฟนๆหน่อยเกี่ยวกับตัวละครตัวเองก็ได้ เธอคือจันทรกับฉันเหรอ จันทรกับชัดค่ะ อ่ะ อืม เจออะไรบ้างอ่ะ อืม คุณชัด เจอ จะเจอกัน เจอกันเจอกันแหละตอนแรกยัง เออ ยังไม่ เจอกัน ยัง แล้ว ใช่เจอกันแล้ว EP 5แล้วก็ อืม ระหว่างทางก็แต่ละตัวละครก็ไปทำเรื่องราวของตัวเองกันแหละ เราคิดว่าทั้งสองคนน่ะในพาร์ทแรกยังไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ยังไม่ได้แบบอยากจะแบบสานสัมพันธ์กันหรือว่าเจอกันอะไรเงี้ยมันคือเริ่มต้นจากคนแวดล้อมคนภายนอกก่อนเริ่มต้นจากอนงจากชื่นจากคุณพระแล้วค่อยๆทำให้เจอกันแล้วก็ค่อยๆรู้จักกัน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไป อันนี้คือจุดเริ่มต้น ถ้าใครไม่ได้ดู EP 4-5เนี่ยเดี๋ยวจะงงนะว่าเราสองคนเจอกันได้ยังไง หรือว่าเส้นเรื่องอื่นๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต้องดูนะ ก็วีคนี้1 ใน 100นะคะ ตัวละครอื่นๆก็จะเริ่มมาแล้ว รวมถึงจันทรกับชัดได้เจอกัน อืม ในงานบางงาน งานสังคมแหละเพราะว่าคนเยอะเชียว ใช่ งานสังคม สีสันฉูดฉาด สีสุดจ้าง านสังคม อืม ใช่ก็รอลุ้น อืม ว่ามันจะเป็นยังไง ใช่ใช่ใช่ ใช่ นี่แหละก็คือทั้งหมดของสัปดาห์นี้เนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันสักหน่อยเป็นโฟโต้บูธได้ชาวดาราแบบแคปรออะไรอย่างนี้หน่อยนะคะอ่ะท่านแรกค่ะ ขอเป็นคาแรคเตอร์จันทรกับชัดค่ะนี่คิดเลยทำกันบ้านแล้วตอน จัน นี้ ทรต้องมีล่มกับหนังสือ เอาละ ไม่มีสักอย่าง ไม่มีสัก ไม่ อ มี ย่าง แล้วแอปถือหนังสือหน่อย สมมติ มีถือหนังสือแล้ว ส่วนชัดก็จะแบบ แล้วก็ถือล่ม เออ อันนี้ไงชายก็จะเวลาจนทอนชัดก็ทำผิดแล้วชายจะแบบ เดี๋ยวก็ขอเดี๋ยวนะคะ5 4 3 2 1 ข้อ ถ้าต่อไปคนเท่ของแห่งพระนคร คนเท่แห่ง ครูเลยเท่ ครูเลยเหรอครับ โคตรเท่อะไม่ได้เราก็เท่ ไหน ไม่ เอ ปะ อเท่ด้วยครับ มานะคะ5 4 3 2 1มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเป็นจันทรต้องเป็นล่มดอกบัวแล้วก็3 ล้อด้วย มีสัญลักษณ์เป็น3 ล้อนะคะ นี่ วั เลย น นะ นี้ 3 ล้อด้วยอะ เราไม่ได้ปั่นนะ เรานั่งนะ โอเค ถ้าสุดท้ายค่ะขอส่งมินิฮาร์ทให้คนดูทางบ้านหน่อย นี่ฮะ โอเค5 4 3 2 1โอเค แล้วนี่คือทั้งหมดของ1 ใน 100ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอฝากไปดูด้วยนะคะ2 ทุ่มครึ่งนะคะจันทร์อังคารนะคะดูเว้ย พุธพฤหัส พุธพฤหัสจันทร์อังคารพุธพฤหัสค่ะ จันทร ผิดได้แต่อย่าผิดบ่อย ไม่ผิดครั้งเดียวเท่านั้นแหละจะจบแล้วแหละผิดตอนจบโอ๊ย มีของขวัญ มีของขวัญมีคาวบอยมาให้ค่ะ คืออะไรเหรอ ขอบคุณครับ หมวกเป็นหมวก เป็นหมวกคาร์บอย
โอเคพุธพฤหัสเนาะพุธพฤหัส มันทำหลายเรื่องไงมันหลายเรื่องมันเข้า ที่ มา เขาทำงานหนัก ก็เดี๋ยวต้องโปรโมทแล้วจันทร์อังคารเรื่องใหม่ เดี๋ยว ต้องเริ่มแล้ว เข้ามา ต้องเริ่มโปร ไม่ โมท แต่ว่า ล้ ธนาคารก็ดูได้ทางช่องสาม หวานรักแป้งหวานรัก หวานรักแก ใช่ หวานรักแกมันติดหวยในหัว ใช่ เองนะ ก็ฝากที่หยด2ด้วยนะครับ พี่แบร์เป็นไงบ้างพี่ ฝากที่หยดสองด้วยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะพุธพฤหัสนะคะ1 ใน 100นะคะ2 ทุ่มครึ่งนะคะทุกคนอย่าไปดูตามดิฉันเดือนพูดนะคะ ครับ เราจะดูเรื่องอื่นจะเจอ อันนั้นก็จะเจอหวานรัก ตามนะคะดูสดด้วยนะ ดูสดกันหน่อย ดูสดนะคะดูทีวีกด33นะคะ ก็ดูมือถือกับกด3พาร์ท สามพาร์ทนะฮะ ไปแล้วค่ะลาบกมือบ๊ายบายลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย